สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวจากบันทึกความทรงจำของ Britney Spears ใน The Woman in Me ค่ะ เหมือนเปิดบันทึกส่วนตัวให้เราเห็นชีวิตจริงๆ เบื้องหลังพาดหัวข่าวเลย ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือข้อความที่คัดมาจากหนังสือเล่มนี้โดยตรงเลยนะครับ เราจะมาลองดูกันว่าการคิดความประสบการณ์สำคัญที่มันหล่อหลอมตัวตน แล้วก็เส้นทางอาชีพของเธอเนี่ยจากมุมมองของเธอเอง มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ทรงพลังแล้วก็เปราะบางมากๆเลยครับ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลองไปดูชีวิตช่วงแรกๆของเธอกันก่อนนะคะที่ลุยเซียนา ครับผมเคนวูดแมคครูมแถบนั้น เหมือนชีวิตจะมีความแตกต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ แบบพ่อแม่ก็ทะเลาะกันตลอด พ่อก็ติดเหล้าแต่ตัวเธอก็หาทางหลีกหนีนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติ ชอบไปนอนบนหินอุ่นๆ มองฟ้าแล้วก็ร้องเพลงคนเดียว การร้องเพลงนี้น่าสนใจมากครับ เหมือนเป็นสิ่งสำคัญทางจิตวิญญาณของเธอเลยนะ เธอถึงก็บอกว่ามันเป็นเหมือนดาบหรืออาวุธประจำตัวมาตั้งแต่เด็กๆเลย ดาบเลยเหรอคะ ใช่ครับ เป็นวิธีที่เธอใช้สื่อสาร ใช้เป็นตัวเองได้เต็มที่ เหมือนสร้างโลกส่วนตัวขึ้นมาเพื่อหนีจากความจริงที่อาจจะน่ากลัวในบ้านนะครับ เธอรู้สึกว่าการร้องเพลงมันเชื่อมต่อกับอะไรที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดได้ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของครอบครัวที่ส่งผลมาถึงเธอด้วยอย่างเรื่องคุณย่าเอมมาจีนสเปียร์ที่เธอได้ชื่อกลางมานี่ ชีวิตท่านน่าเศร้ามากเลยนะคะ ครับ น่าเศร้าจริงๆ เสียลูกน้อยไปแล้วก็สุดท้ายก็เลือกจบชีวิตตัวเองที่หลุมศพลูก ตอนอายุแค่ 31 เอง หลังจากที่คุณปู่ส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวชด้วย โห ครับ เรื่องแบบนี้มันสะท้อนสิ่งที่เรียกว่าบาดแผลทางใจที่ส่งต่อกันมาระหว่างรุ่นได้เลยนะครับ คือความเจ็บปวดปัญหาทางจิตใจที่อาจจะส่งต่อกันมา ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พ่อของเธอเจมี่สเปียร์สมีพฤติกรรมเข้มงวดกดดัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องติดเหล้าอย่างหนักด้วยแต่พอมาอยู่อเมริกาก็เหมือนเจอกับความผิดหวังอะไรแบบนี้ครับพื้นเพต่างกัน นอกจากร้องเพลงแล้ว ตอนเด็กๆ เธอก็ชอบเต้น ชอบยิมนาสติกด้วยนะคะ มีทำมิวสิกวิดีโอเพลงมารายาแครีเล่นๆ ตอน 8 ขวบด้วย ครับแล้วก็มีเรื่องน่ารักๆอย่างชอบไปซ่อนในตู้ให้คนตามหา อันนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างไหมคะ แบบด้านหนึ่งอยากซ่อน แต่อีกด้านก็อยากให้คนสนใจ น่าคิดนะครับ คือความขัดแย้งตรงนี้แหละที่อาจจะผลักดันให้เธออยากเข้าวงการบันเทิง เพราะเวทีมันตอบโจทย์พอดี เป็นจุดสนใจได้แต่ก็ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่ แล้วก็มีอีกเรื่องสำคัญคืออุบัติเหตุของพี่ชายไบรอัน อ๋อ ใช่ค่ะ ที่ทำให้เธอผูกพันกับพี่ชายมากขึ้น นอนเฝ้าข้างเตียงเป็นปีๆเลย ครับผม แล้วจุดเริ่มต้นจริงๆ จังๆ ที่จะเข้าวงการล่ะคะ ก็ตอนไปออดิชั่นมิกกี้เมาส์คลับตอน 8 ขวบนั่นแหละครับ แต่ว่า โกงอายุ ใช่ครับ โกงอายุเป็น 9 ขวบเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ ถึงตอนนั้นจะยังไม่ได้ทันทีนะครับ แต่แมตต์แคสเซล่าผู้กำกับแคสติ้งก็เห็นแวว แนะให้ไปนิวยอร์ก แต่ก่อนไปนิวยอร์กก็มีทำงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารทะเลของคุณยายทวดด้วยนะคะ ชีวิตไม่ได้สบายมาตั้งแต่แรก ครับ ก็สู้ชีวิตมาเหมือนกัน พอกลับจากนิวยอร์กครั้งแรกพร้อมสัญญาเอเจนซี่ น้องสาวเจมี่ลินก็เกิดพอดี แต่ก็มีเรื่องน่ากลัวที่คุณแม่ตกเลือดหลังคลอดทำให้เธอฝังใจกลัวการห่างแม่ไปเลย ค่ะ แล้วพออายุ 10 ขวบก็ไปแข่ง Star Search ชนะรอบแรกแต่ไปแพ้รอบถัดมาครับ แล้วก็ได้แสดงละครเวทีนอกบรอดเวย์เรื่อง Ruthless เป็นตัวสำรองคู่กับนาตาลีพอร์ตแมนเลยนะ โห จริงเหรอคะ ครับ แต่ตารางงานมันหนักมาก หนักจนเธอต้องขอลาออกตอนคริสต์มาสขอกลับบ้านก่อน พอกลับมาเคนวูดก็แกลเป็นพอยต์การ์ดทีมบาสเกตบอลเฉยเลย ทั้งที่ตัวเล็กนิดเดียว ครับ ก็มีช่วงชีวิตวัยรุ่นธรรมดาอยู่พักหนึ่ง มีเรื่องแอบดื่มทอดีไดคิวรี่กับคุณแม่ด้วยนะ สูบบุหรี่ครั้งแรกมีแฟนคนแรกตอนเกรด 9 ที่แก่กว่า ตั้ง 17 โอ้โห แล้วก็โดดเรียนไปหาเขาจนพี่ชายจับได้ โดนทำโทษให้เก็บขยะรอบหมู่บ้านเลย ครับผม แต่สุดท้ายเธอก็ยังคิดถึงการแสดงอยู่ดี คุณแม่ก็เลยติดต่อไปหาแลรี่รูดอฟทนายที่เคยเจอตอนออดิชั่นนั่นแหละ ค่ะ แล้วเขาก็แนะนำให้อัดเดโมเพลง Today ที่โทนี่แบล็กสันไม่ได้ใช้ ใช่ แล้วก็กลับไปนิวยอร์กอีกครั้ง คราวนี้คือมุ่งมั่นจะเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว แล้วก็ได้เจอ Clive Calder ผู้ก่อตั้ง Jive Records อันนี้เธอบรรยายซะเห็นภาพเลยนะคะ ประทับใจออฟฟิศ3 ชั้นกับหมาทูเรียตัวจิ๋วมาก ครับ เหมือนหลุดไปอีกโลกเลยสำหรับเด็กอายุ 15 จากเคนวูด
และเขาก็เซ็นสัญญาเลยทันที เร็วมาก การทำงานอัลบั้มแรกก็ดูเข้มข้นนะคะ ทำงานกับ Eric Foster White โปรดิวเซอร์ Whitney Houston แล้วก็คนสำคัญเลย Max Martin โปรดิวเซอร์ชาวสวีเดนมือทองคนนั้นนะครับ มีเรื่องเล่าด้วยนะ ว่าตอนนัดเจอแม็กซ์ครั้งแรกเนี่ยโต๊ะอาหารไฟลุก เทียนล้มอะไรแบบนี้ จริงเหรอคะ เนี่ยแต่สุดท้ายก็ได้ร่วมงานกัน บินไปอัดเสียงถึงสวีเดนเลย Baby one more time อันนี้ตำงานเลยค่ะ ตอนแรกค่ายเสนอคอนเซปต์อื่นเหรอคะ ใช่ครับ ค่ายเสนอแนวนักบินอวกาศ Power Ranger อะไรทำนองนั้น แต่เธอไม่ชอบ บอกว่ามันเข้าถึงยากไปหน่อย ค่ะ แล้วเธอก็เลยเสนอไอเดียเด็กนักเรียนเบื่อๆในห้องเรียน พอระฆังดังก็ออกมาเต้นกัน ถูกต้องครับ ไอเดียชุดนักเรียนแล้วก็ให้เฟลิเซียพี่เลี้ยงมาเล่นเป็นคุณครูเนี่ยก็มาจากเธอเองเลยนะ สุดยอดเลย แล้วมันก็บุ้ม ดังเปรี้ยงปร้างไปทั่วโลก ครับ อัลบั้มขายเป็น 10 ล้านแผ่น ขึ้นอันดับ1บิลบอร์ด พร้อมซิงเกิลแรกเป็นศิลปินหญิงคนแรกเลยนะ ที่ทำได้ ชีวิตนี่คือเปลี่ยนไปเลย ไม่ต้องทัวร์ตามห้างแล้วนะคะตอนนั้น ไม่ต้องแล้วครับ ช่วงนั้นชีวิตน่าตื่นเต้นมาก ได้ทัวร์กับ NSYNC ซึ่งก็มี Justin Timberlake เพื่อนเก่าจาก Mickey Mouse Club อยู่ในวงด้วย ค่ะ ออกรายการ TRL ตลอด ถ่ายปก Rolling Stone ที่เป็นประเด็นมากๆ ตอนนั้นเรื่องความเซ็กซี่ ใช่ครับ เริ่มถูกสื่อจับจ้องหนักๆแล้วช่วงนั้น ทีนี้มาถึงเรื่องความสัมพันธ์กับ Justin Timberlake ที่หลายคนอยากรู้มากๆ เธอบอกว่ารักเขามากจริงๆนะคะ ครับ รักหัวปากหัวปามเลย เหมือนแม่เหล็กดึงดูดกันตลอดเวลา มีโมเมนต์น่ารักอย่างชุดยีนส์คู่ในงาน American Music Awards ปี 2001 นั่นก็ไอเดียเธอเอง ถึงจะดูเฉยๆหน่อย แต่ก็เป็นความสุขของเขาสองคนตอนนั้นนะคะ ครับผม แต่ปัญหาก็เริ่มมาจากการถูกจับจ้องนี้แหละ สื่อเริ่มถามคำถามที่ไม่เท่าเทียม ถามเธอเรื่องหน้าอก สัญญกรรม แต่ไม่ค่อยถามจัสตินเรื่องแบบนั้น ใช่ครับ มันสะท้อนอคติทางเพศในวงการชัดเจน แล้วก็มีข่าวลือเรื่องจัสตินนอกใจ กับสาววง All Saints บ้าง แดนเซอร์บ้าง ซึ่งเธอก็บอกว่ารู้แต่ก็ปล่อยผ่านไป แล้วเธอก็ยอมรับว่าเคยนอกใจครั้งเดียวกับเวด ร็อบสันนักออกแบบท่าเต้น แล้วก็สารภาพกับจัสตินแล้วด้วย ครับ แต่จุดที่มันพีคแล้วก็เจ็บปวดที่สุดในความสัมพันธ์นี้คือเรื่องอะไรครับ คือการตั้งท้องลูกของจัสตินค่ะ อืม มันเป็นเรื่องไม่คาดฝัน เธอบอกแบบนั้น แต่จัสตินบอกว่าเขายังไม่พร้อมยังเด็กเกินไป ครับ สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจทำแท้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอเขียนว่ามันทรมานใจมาก ไม่เคยคิดว่าจะต้องเลือกทำเลย แต่ก็ยอมทำเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ โห เป็นการตัดสินใจที่หนักหนามากนะครับ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ก็ไปไม่รอดอยู่ดี ใช่ค่ะ แถมตอนเลิกกันวิธีบอกเลิกก็ผ่านข้อความขณะที่เธอกำลังถ่าย MV อยู่เลย โหดร้ายมากครับ แล้วที่หนักกว่านั้นคือเพลง Cry Me a River ของจัสติน ใช่เลยค่ะ เพลงนั้นกับ MV คือชี้นำชัดเจนมากว่าบริตนีย์เป็นฝ่ายนอกใจ มีผู้หญิงหน้าคล้ายๆเธอใน MV ครับทำให้ภาพลักษณ์เธอนี่คือเสียหายย่อยยับเลย ถูกสังคมประณามว่าเป็นคนหลายใจทำร้ายขวัญใจอเมริกา ถูกโห่ไล่ในที่สาธารณะ มันคือตัวอย่างเลยนะคะว่าเรื่องส่วนตัวถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาด แล้วสังคมก็มักจะเข้าข้างผู้ชายมากกว่า ใช่ครับ จัสตินไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ตัวเองนอกใจเลยนะตอนนั้น ชีวิตหลังเลิกกับจัสตินดูเหมือนเธอจะเป๋ไปเลยนะคะ รู้สึกหลงทางอยากออกจากวงการทัวร์ Dream What in a Dream ก็กลายเป็นหน้าเบื่อไป ครับ ความสัมพันธ์กับครอบครัวก็เริ่มแย่ลง คุณแม่ก็ซึมเศร้า น้องสาวก็เปลี่ยนไป พ่อก็ไม่อยู่ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเด็กลง เหมือนเบนจามินบัตตันเลย เหมือนย้อนวัยไปเลยนะคะ แต่ก็มีช่วงที่ไปมิลานหาโดนาเทลล่าเวอร์ซาเช่อันนั้นเหมือนจะช่วยได้บ้าง ครับ ได้ไปปาร์ตี้หรู แต่ก็มีเรื่องแปลกๆเหมือนกันนะ อย่างเรื่องที่ไล่ผู้ชายที่เพิ่งเจอลงจากรถกลางทางเพราะทำตัวไม่โอเค จริงเหรอคะ ครับผม ช่วงนั้นเธอโดดเดี่ยวมาก อยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ที่นิวยอร์ก แต่ก็ได้มาโดน่าเข้ามาช่วย อ๋อ มาโดน่าเข้ามาเป็นเหมือนพี่เลี้ยงเลย สอนเรื่องความเข้มแข็ง แนะนำเรื่องคาบาลา จนเธอไปสักชื่อพระเจ้าเป็นภาษาฮิบรูเลย ครับ แล้วการร่วมงานเพลง Me Against the Music กับมาโดน่าก็เป็นบทเรียนสำคัญ เธอได้เห็นว่ามาโดน่าเรียกร้องอำนาจควบคุมงานได้ยังไง แต่แล้วก็เจอเรื่องหนักอีกกับการสัมภาษณ์กับไดแอนซอเยอร์ที่เธอรู้สึกว่าถูกบีบ ถูกขุดคุยเรื่องส่วนตัวทำให้ร้องไห้ออกอากาศ ใช่ครับ เธอบอกว่ามันเหมือนจุดแตกหักทำให้รู้สึกมืดมน
แล้วก็กลายเป็นคนเลวในสายตาคนอื่นไปเลย หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยการแต่งงานสายฟ้าแลบ 55 ชั่วโมงที่เวกัสกับเพื่อนเก่าเจสันอเล็กซานเดอร์ อันนั้นคือเพราะความเมากับความเบื่อหน่ายล้วนๆเลยครับ แล้วครอบครัวก็เข้ามาจัดการยกเลิกอย่างเร็วเลย ยิ่งทำให้เธอรู้สึกว่าครอบครัวอยากคุมเธอมากขึ้นไปอีก แล้วก็มาเจอรักครั้งใหม่กับเควินเฟเดอร์ไลน์แดนเซอร์ความสัมพันธ์ดูเร่าร้อนนะคะ แต่ก็มารู้ที่หลังว่าเขามีลูกแล้ว 2 คนกับแฟนเก่าที่กำลังท้องแก่อยู่ด้วย ใช่ครับ เรื่องมันซับซ้อนไปหมด ช่วงนั้นเธอก็เริ่มทัวร์ Onyx Hotel แต่ก็บาดเจ็บที่เขาอีก ต้องพึ่งยาแก้ปวด สุดท้ายทัวร์ก็ยกเลิกไป ค่ะ เธอก็เลยตัดสินใจพักงานเลย เพื่อจะใช้ชีวิตส่วนตัวสร้างครอบครัว การตั้งท้องลูกชาย 2 คนชอน เพรสตันกับเจเดน เจมส์เป็นช่วงที่เธอบอกว่ามีความสุขกับเรื่องเพศ เรื่องอาหารนะ แต่ก็รู้สึกร้ายกาจห่วงลูกมาก แล้วก็มีอาการซึมเศร้าหลังคลอดด้วย perinatal depression นะคะ ซึ่งตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่ ครับ และปัญหาใหญ่ที่สุดช่วงนั้นเลยคือปาปารัสซี่ โอ้โห อันนี้น่าจะหนักจริงๆนะคะ พวกเขารอหน้าบ้านปีนกำแพง ถ่ายรูปผ่านหน้าต่างตลอดเวลา ใช่ครับ มันทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรง กลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์กับเควินก็เริ่มแย่ลง เขาหันไปสนใจทำเพลงของตัวเอง สูบกัญชาในสตูดิโอ ครับทำให้เธอรู้สึกเป็นส่วนเกิน โดดเดี่ยว เขาเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมีชื่อเสียงขึ้น มีตอนที่เธอไปหาที่นิวยอร์กเวกัส แต่เขาไม่ยอมเจอ เธอก็รู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธจากทุกคนรอบตัวเขาเลย สุดท้ายเธอก็เลยยื่นฟ้องหย่า ตามคำแนะนำของทนาย ถึงแม้ใจจริงจะไม่อยากทำ ครับ สังคมภายนอกอาจจะดูยินดีนะ แต่ตัวเธอเจ็บปวดมาก และหลังหย่าร้างเนี่ย เธอก็กลายเป็นเป้าโจมตีหนักเลย ใช่ค่ะ โดนว่าเป็นแม่ที่ไม่ดี ชอบปาร์ตี้กับปาริสฮิลตันอะไรแบบนี้ ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าดื่ม แต่ยาที่ใช้จริงๆ คือแอดเดอรอลที่หมอสั่งให้แก้ซึมเศร้า ไม่ใช่ยาเสพติดร้ายแรงอะไร ครับ แล้วความสัมพันธ์กับแม่ก็แตกหัก ทะเลาะกันรุนแรงเรื่องเลี้ยงลูก เธอรู้สึกว่าครอบครัวมองเธอเป็นคนไม่ดีมาตลอด ประกอบกับการต้องสู้คดีเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดูลูกกับเควินที่มันดุเดือดมาก จนเธอเสียสิทธิ์ดูแลลูกชั่วคราวไป แล้วก็มาเสียคุณป้าซันดราที่รักเหมือนแม่อีกคนไปอีก โอ้โห มันถาโถมเข้ามาพร้อมกันหมดเลยนะครับ เครียดหนักมากจนนำไปสู่ภาวะวิกฤตจริง ค่ะ จนถึงจุดนั้นเหตุการณ์โกนผมนั่นเอง ๆ ใช่ครับ การโกนผมตัวเองในร้านตัดผม เธออธิบายว่ามันคือการระเบิดออกมา ความอัดอั้นตันใจ พวกคุณอยากให้ฉันสวยนักใช่ไหม ช่างแม่งสิ อะไรแบบนี้ เป็นการประท้วงสังคมที่จับจ้องเธอโดยที่ไม่เข้าใจเลยว่า เธอกำลังเจ็บปวดแค่ไหนที่ลูกถูกพรากไป ครับ หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เอาร่มไปฟาดรถปาปารัสซี่ เข้าออกสถานบำบัด แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น เธอก็ยังทำอัลบั้ม Black Out ออกมาได้นะ ซึ่งเธอบอกว่าเป็นอัลบั้มที่ภูมิใจที่สุด ทำงานแข่งกับเวลาเพื่อหนีปาปารัสซี่เลยนะคะช่วงนั้น ใช่ครับ แล้วการแสดงที่งาน VMAs ปี 2007 ก็กลายเป็นฝันร้ายไปเลย เธอไม่พร้อมทั้งกายทั้งใจ โดนวิจารณ์เละ สวนทางกับจัสตินที่ประสบความสำเร็จมากในคืนเดียวกัน แถมยังโดนซาร่าซิลเวอร์แมนล้อเลียนบนเวทีอีก ครับ แล้วเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเธอก็คือตอนต้นปี 2008 ตอนที่เธอขังตัวเองกับลูกชายเจเดนในห้องน้ำเพราะกลัวจะไม่ได้เจอลูกอีก ใช่ครับ แล้วทีม SWAT ก็บุกเข้ามา จับเธอมัดกับเตียงส่งโรงพยาบาลทำให้เสียสิทธิ์ดูแลลูกมากขึ้นไปอีก โห และนั่นก็นำไปสู่การที่ศาลสั่งให้เธออยู่ภายใต้การควบคุมดูแล หรือที่เรียกว่า conservatorship ในเดือนกุมภาพันธ์ 2008 โดยมีพ่อของเธอเจมี่ สเปียร์กับทนายแอนดรูว์ วอลเลตเป็นผู้ควบคุม คำว่า conservatorship เนี่ยค่ะ จริงๆ แล้วมันคืออะไร แล้วมันส่งผลกับชีวิตเธอรุนแรงแค่ไหนคะ คือมันไม่ใช่แค่การมีคนมาช่วยดูแลเรื่องเงินนะครับ แต่มันคือการที่ศาลสั่งให้เธอสูญเสียสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายไปเกือบทั้งหมดเลย เหมือนกลายเป็นผู้เยาว์หรือผู้ป่วยหนักที่ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตตัวเองได้เลย ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับทั้งเรื่องการเงิน การงาน สุขภาพ การจะไปเจอใคร หรือแม้แต่จะแต่งงานเนี่ย ก็ต้องผ่านความเห็นชอบของผู้ควบคุมหมดเลย ทั้งที่ตอนนั้นเธอก็ยังทำงานหาเงินได้มหาศาล ออกอัลบั้ม ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เลยนะ นั่นสิคะทำงานได้แต่ตัดสินใจอะไรเองไม่ได้เลย
ใช่ครับ นี่คือจุดที่ทำให้เกิดคำถามเยอะมาก ถึงความจำเป็น ความเหมาะสมของการควบคุมดูแลแบบนี้ ฟังดูเหมือนถูกกักขังไกลๆเลยนะคะ แล้วชีวิตภายใต้การควบคุม 13 ปีนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะ เธอเปรียบตัวเองเหมือนหุ่นยนต์เด็กเลยครับ ถูกบังคับให้ทำงานตลอด ทั้งแสดงซีรีส์ How I Met Your Mother ออกทัวร์เซอร์คัสทัวร์ เป็นกรรมการ X Factor ที่เธอบอกว่าเกลียดมาก แล้วก็โชว์ที่ Vegas Piece of Me แต่ทำไปโดยไม่มีความรู้สึกหรืออำนาจตัดสินใจอะไรเลย ใช่ครับ เธอเล่าว่าที่ยอมทำไป ก็เพื่อแลกกับการจะได้เจอลูกๆบ้าง ชีวิตส่วนตัวนี่คือถูกควบคุมเข้มงวดมาก พ่อคอยจับตาเรื่องอาหาร การกิน วิจารณ์ว่าอ้วน ห้ามกินของหวาน ต้องออกกำลังกายหนัก แล้วเรื่องงานล่ะคะ ความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ ๆ ถูกปิดกั้นหมดเลยครับ อยากจะปรับเปลี่ยนโชว์ที่เวกัสให้มันสดใหม่ขึ้น ก็ถูกปฏิเสธตลอด รู้สึกเหมือนถูกกดขี่ไม่ได้รับความเคารพเลย แล้วเธอเคยพยายามต่อสู้เพื่อออกจากสภาวะนี้บ้างไหมคะ มีครับ เคยพยายามยื่นเรื่องต่อศาลในปี 2014 แต่ศาลก็ไม่รับฟัง ช่วงนั้นความสุขเล็กๆของเธอกลายเป็นการได้สอนเต้นให้เด็กๆแทน อ๋อ ค่ะ แล้วก็มีช่วงทำอัลบั้ม Glory กับเริ่มคบหาคุณแซมไอส์การีที่ดูเหมือนจะดีขึ้นมาหน่อย ใช่ครับ เหมือนจะมีไฟกลับมาบ้าง แต่แล้วก็ถูกพ่อส่งไปบำบัดอีกครั้ง อ้างว่าเธอใช้อาหารเสริมให้พลังงาน ที่หาซื้อได้ทั่วไป ไม่ต้องใช้ใบสั่งยาเลยนะ แต่ก็โดนส่งไปทำให้ต้องห่างลูกไปอีกเป็นเดือน การควบคุมดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะคะ เข้มข้นมากครับ แม้แต่การประชุมกลุ่มบำบัดผู้ติดสุรา AA ที่ตอนแรกมันช่วยเยียวยาเธอได้นะ แต่หลังๆก็กลายเป็นตารางบังคับที่น่าเบื่อหน่าย มีครั้งหนึ่งพ่อปฏิเสธไม่ให้เธออยู่ดูหนังกับลูก แต่บังคับให้ไปประชุมแทน เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในลัทธิอะไรสักอย่างที่มีพ่อเป็นผู้นำเลย แล้วจุดแตกหักจริงๆที่นำไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายคืออะไรคะ คือการที่เธอปฏิเสธที่จะทำโชว์ที่เวกัสครั้งใหม่ครับ เพราะรู้สึกว่ามันซ้ำซากจำเจ แล้วก็ถูกบังคับให้เข้าสถานบำบัดอีกครั้งในปี 2019 การเข้าสถานบำบัดครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมือนจะเลวร้ายกว่าครั้งก่อน เลวร้ายมากครับ เธอเล่าว่าเป็นเหมือนฝันร้ายเลย ถูกขังอยู่ในนั้นนานหลายเดือน ถูกบังคับให้กินยาลิเธียม ลิเธียม ยาที่คุณย่าจีนเคยกินก่อน ใช่ครับ ยาตัวเดียวกันเลยทำให้เธอรู้สึกมึนงง เบลอไปหมด ถูกจับตามองตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ได้ออกไปข้างนอก ไม่ได้ขับรถ เธอรู้สึกเหมือนถูกทรมาน สูญเสียความเป็นตัวเองไปเลย แต่ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนั่นเอง ใช่ครับ ขบวนการ #Free Britney ก็เริ่มก่อตัวขึ้นข้างนอก มีพยาบาลคนหนึ่งใจดี แอบเปิดคอมพิวเตอร์ให้เธอดูข่าว ดูคลิปที่แฟนๆ ออกมาเรียกร้องอิสรภาพให้เธอ โห นั่นต้องเป็นกำลังใจสำคัญมากเลยนะคะ เป็นแสงสว่างเลยครับ ทำให้เธอรู้ว่าไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียว พอออกมาจากสถานบำบัดแล้วต้องทำยังไงต่อคะ แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายจริงๆ ที่ทำให้เธอตัดสินใจสู้แบบไม่ถอยแล้ว คือเหตุการณ์ที่พ่อทะเลาะกับลูกชายคนโตชอนเพรสตันค่ะ ถึงขั้นพังประตูเข้าไปแล้วก็เขย่าตัวลูกชายเธอ โห รุนแรงมาก ครับ ตอนนั้นแหละที่เธอตัดสินใจว่าพอแล้ว ต้องสู้เพื่ออิสรภาพให้ถึงที่สุด เธอเริ่มใช้ Instagram เป็นเครื่องมือ เป็นพื้นที่แสดงออก เล่าเรื่อง เล่นสนุก ทดลองอะไรต่าง ถึงแม้หลายคนจะไม่เข้าใจหรือวิจารณ์ แต่สำหรับเธอมันคือการยืนยันตัวตนใช่ไหมคะ ๆ ใช่ครับ มันคือวิธีที่เธอจะควบคุมเรื่องราวของตัวเองได้บ้าง แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่กระบวนการทางกฎหมายจริง ๆ ก็คือ การโทรแจ้ง 911 ในเดือนมิถุนายน 2021 ถูกต้องครับ เพื่อรายงานพฤติกรรมมิชอบของพ่อภายใต้ conservatorship แล้วก็ได้ทนายคนใหม่แมทธิว โรเซนการ์ดอดีตอัยการฝีมือดีเข้ามาช่วย ซึ่งเขาเคลื่อนไหวเร็วมาก ใช่ครับ ครั้งแรกเลยที่เธอได้เล่าความทุกข์ทรมานตลอด 13 ปีให้สาธารณชนได้รับรู้ เสียงของเธอในวันนั้นมันสะท้อนความเจ็บปวด ความโกรธ แล้วก็ความปรารถนาอิสรภาพอย่างแรงกล้าจริงๆครับ แล้วในที่สุด วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ครับ เดือนกันยายน 2021 ศาลสั่งระงับพ่อจากการเป็นผู้ควบคุมดูแล และในเดือนพฤศจิกายน 2021 conservatorship ก็สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ 13 ปี 13 ปีครับ เธอได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ชีวิตหลังได้รับอิสรภาพเป็นยังไงบ้างคะสำหรับบริตนีย์ เธอเขียนว่ามันคือการได้กลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง ได้ทำสิ่งง่ายๆ ที่เคยถูกห้ามมานานมาก อย่างเช่นอะไรบ้างคะ ขับรถเอง ดื่มกาแฟ กินช็อกโกแลต
ควบคุมร่างกายตัวเอง ถ่ายรูปตัวเองในแบบที่อยากถ่าย มันเหมือนได้เกิดใหม่เลยครับ แล้วเรื่องงานเพลงล่ะคะ เธอกลับมาทำเพลง Hold Me Closer กับ Elton John ด้วย ใช่ครับเป็นการกลับมาทำงานเพลงในแบบของตัวเองจริงๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วย เป็นการยืนยันว่าความสามารถของเธอยังอยู่ แล้วตอนนี้เธอมุ่งเน้นไปที่อะไรเป็นหลักคะ จะกลับมาเป็นนักร้องเต็มตัวเลยไหม เธอบอกว่าเอ่อยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ ตอนนี้อยากใช้เวลาดูแลจิตวิญญาณตัวเองก่อน ชะลอชีวิตลง ค้นหาตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับการร้องเพลงเพื่อตัวเองเหมือนตอนเด็กๆ ที่เธอเคยทำในป่าคนเดียว เข้าใจเลยค่ะ แน่นอนว่าคงยังต้องเยียวยาจากความเจ็บปวดที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องครอบครัว ครับ ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวโดยเฉพาะกับน้องสาวเจมี่ลินก็ยังซับซ้อนอยู่ เธอบอกว่าพยายามทำความเข้าใจ พยายามให้อภัย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ต้องเผชิญกับความเศร้าจากการแท้งลูกกับคุณแซมอัสการีด้วย ใช่ครับ แต่เธอก็ดูเข้มแข็งขึ้นมากนะ ได้กลับไปทำสิ่งที่รัก ไปเที่ยวทะเลเล่นเจ็ตสกี งั้นอิสรภาพสำหรับเธอในตอนนี้มันคืออะไรคะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการได้ใช้ชีวิตอย่างที่เธอต้องการจริงๆครับ ได้ทำผิดพลาดบ้าง ได้เรียนรู้จากมัน ได้เป็นตัวเองอย่างไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แล้วก็ค้นหาความสุขในแบบของเธอเองอย่างแท้จริง ค่ะ การเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกของบริตนีย์ในวันนี้เนี่ยทำให้เห็นการเดินทางที่มันเหลือเชื่อมากๆเลยนะคะ ทั้งจุดสูงสุด ความสำเร็จ ความเจ็บปวด การต่อสู้แล้วก็การกลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งกว่าชีวิตของคนดังคนหนึ่งนะ แต่มันคือเรื่องของการเอาตัวรอด การต่อสู้เพื่อเสียงของตัวเอง แล้วก็ความหมายที่แท้จริงของคำว่าอิสรภาพ ในโลกที่พยายามจะควบคุมเราอยู่เสมอ แล้วมีอะไรที่เราน่าจะคิดต่อจากเรื่องนี้ได้บ้างคะ ผมว่าคำถามที่น่าสนใจก็คือ ในยุคสมัยที่ชีวิตของคนดังมันถูกตีแผ่ ถูกตัดสินได้ง่ายเหลือเกินแบบนี้เนี่ย พวกเราในฐานะผู้เสพสื่อ จะเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็เจ็บปวดของเธอได้บ้าง เป็นคำถามที่ชวนคิดมากๆเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ